รถดีแคมเปญเด่นในงานมอเตอร์โชว์สวัสดีครับสำหรับในงานมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาคมนี้มีรถที่น่าสนใจอยู่มากมายแต่อยากจะแนะนำ1คันนั่นก็คือเจ้า Yaris A-Type ที่มาพร้อมสมรรถนะเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 94 แรงม้าระบบความปลอดภัยตามมาตรฐานของ Toyota ภายนอกโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยราคาเริ่มต้นเพียง 549,000 ดาวเริ่มต้นเพียง 0% หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% ผ่อนได้นาน 96 งวดเพียง 5,007 บาท สำหรับในงานยังมีรถอีกหลายรุ่นของทาง Toyota ที่น่าสนใจและมีแคมเปญดีๆ ยังไงสอบถามแคมเปญกันเข้ามาได้นะครับ หรือทักมาที่เพจกว่าจะเป็นเซลล์หรือติดต่อทางข้อความคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ